สวัสดีค่ะมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้ค่ะมีเมนูเก๋ๆอีกเมนูหนึ่งนะคะชื่อว่าสตรอเบอรี่ทีรามิสุค่ะทุกคนก็จะคุ้นเคยกับทีรามิสุที่ใส่เป็นพวกแบบความหอมมันของพวกกาแฟหรือคารัวใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับสูตรนี้นะคะจะมีความหวานเปรี้ยวค่ะของตัวสตรอเบอรี่ค่ะถ้าเกิดอยากรู้แล้วนะคะว่าทำยังไงมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะวัตถุดิบของเมนูสตรอเบอรี่ทีรามิสุค่ะสตรอเบอรี่ขนมปัง Lady Finger วิปครีมซอสสตรอเบอรี่ค่ะมัสคาโปเน่ชีสน้ำตาลไอซิ่งน้ำตาลทรายใบสะระแหน่น้ำมะนาววานิลาค่ะวันนี้เลือกใช้เป็นวานิลาที่มีฝักหรือเมล็ดวานิลาอยู่ข้างในนะคะพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูสตรอเบอรี่ทีรามิสุกันเลยนะคะก็เมนูนี้ไม่ยากค่ะแล้วก็แค่ผสมให้เข้ากันนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะอันนี้นิมก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าไว้นะคะก็ความเล็กใหญ่นี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะตัวนี้เหมือนเราจะทำให้แบบมีความเป็นซอสนิดนึงแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าเราจะไว้ตรงฐานของตัวทีรามิสุนะคะหลังจากนั้นเราก็จะคลุกให้เข้ากันแล้วพักไว้ค่ะเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นแบบน้ำนิดนึงนะคะพักไว้อันนี้แนะนำให้ใช้สตรอเบอรี่สดเท่านั้นนะคะเพราะว่าสตรอเบอรี่แช่แข็งกลิ่นมันจะไม่ได้แล้วก็มันจะเละใบนะคะสำหรับสูตรนี้ที่ผ่านมาที่เราบอกว่าสูตรไหนที่ใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งบางทีใช้สตรอเบอรี่สดได้แต่ว่าสูตรที่ใช้สตรอเบอรี่สดส่วนใหญ่ไม่ควรใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งทดแทนนะคะค่ะจากนั้นก็พักเอาไว้ค่ะจากนั้นนะคะเราจะนำมาตีในส่วนของครีมก่อนนะคะก็อันดับแรกเลยค่ะก็ใส่วิปครีมลงไปค่ะถ้วยลงมานิดนึงก่อนนะคะวิปครีมก็ต้องเย็นเสมอนะคะใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะครีมเย็นจัดเลยโอเคค่ะเดี๋ยวนิมจะตีวิปครีมไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งกับกลิ่นนะคะจากนั้นนะคะพอเริ่มแบบเข้ากันนะคะก็ใส่ไอซิ่งลงไปค่ะทั้งหมดเลยใส่ไอซิ่งนะคะถ้าใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยลงจากนี้ก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะตัดกับความเปรี้ยวสตรอเบอรี่กำลังดีค่ะจากนั้นค่ะกลิ่นวานิลาค่ะวันนี้นิ่มเลือกใช้มีฝักวานิลาอยู่ข้างในนะคะตัวนี้ถ้าเกิดใครหาไม่ได้นะคะก็ใช้เป็นกลิ่นวานิลาธรรมดาได้เลยค่ะก็ตีให้เข้ากันค่ะตอนนี้นะคะก็วิปครีมฟูขึ้นสวยงามแล้วนะคะเราจะใส่ตัวมัสคาโปเน่ชีสค่ะเพราะว่าถ้าเป็นทีรามิสุต้องใส่ตัวนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจากนั้นก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวนิมจะมาบอกวิธีการประกอบรากมันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะค่ะก็มาถึงขั้นตอนการประกอบร่างนะคะอันดับแรกเลยค่ะเราก็จะใช้ซอสสตรอเบอรี่หรือแยมสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะเอาเท่าที่เรามีอยู่ค่ะแล้วก็เอาเป็นรสชาติที่อมเปรี้ยวนะคะมีความเข้มข้นใส่ลงไปตรงฐานนิดนึงนะคะโอเคนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็ใส่ในส่วนของตัวสตรอเบอรี่ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ใส่ลงไปเป็นชั้นที่2นะคะจะมีความชุ่มฉ่ำนะคะอยู่ฐานข้างล่างค่ะจากนั้นค่ะก็เป็นตัว Lady Finger นะคะตอนแรกมันก็จะมาเป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะคะแต่ว่านิมก็หั่นให้มันเล็กลงเรียบร้อยแล้วก็วางลงไปค่ะแล้วก็จะราดน้ำที่ออกมาจากสตรอเบอรี่นิดนึงให้มันฉ่ำนะคะ
หลังจากนั้นค่ะเราก็นำสตรอเบอรี่นะคะตัวนี้ค่ะที่เราหั่นไว้เรียบร้อยค่ะมาวางเรียงเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะก็จะวางเรียง4 มุมค่ะแล้วก็นำในส่วนของครีมที่เราตีค่ะมาบีบลงไปถ้าใครชอบ Lady Finger เยอะๆค่ะเราก็แบบสามารถใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยจริงๆแล้วการตกแต่งตรงนี้ค่ะบางคนจะบีบให้มันฟูขึ้นก็ได้นะคะหรือว่าจะแบบทำเรียบก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตกแต่งสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะเอาแบบที่เราชอบนะคะค่ะแล้วก็อาจจะมี Lady Finger ให้รู้ว่าข้างในคือทีรามิสุนะเดี๋ยวนิมขออนุญาตไปทำให้เสร็จนะคะแล้วกลับมาดูวิธีการเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูสตรอเบอรี่ทีรามิสุค่ะสูตรนี้นะคะทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำขายเนี่ยก็ได้กำไรดีแน่ๆค่ะถ้าเกิดว่าอยากได้สูตรดีๆเก๋ๆแล้วก็อร่อยแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ